อันยองสวัสดีครับทุกคนเป็นเวลากว่า15ปีนับตั้งแต่วันที่ Girls' Generation ได้เดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปที่เรียกได้ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแห่งชาติและมีผลงานเพลงดังๆมากมายหลายเพลงวันนี้โอติ่ง Where Are They Now ขอเสนอเส้นทางของ9สาว Girls' Generation จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยล่าสุดวันที่8สิงหาคม2022 Girls' Generation กลับมารวมตัวอีกครั้งในรอบ5ปีคัมแบ็กด้วยการปล่อยอัลบั้มชุดที่7 Forever One ซึ่งนำโดยเพลงไตเติ้ลชื่อเดียวกันอย่าลืมไปรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงในอัลบั้มกันด้วยครับก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับสำหรับวง Girls' Generation หรือซอนยองชีแดเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปสังกัดค่าย SM Entertainment ซึ่งก่อนการเดบิวต์พวกเธอคือกลุ่มเด็กฝึกอายุน้อยที่ได้รับการฟอร์มวงเป็นเวลาหลายปีสมาชิกบางคนเคยทำงานในวงการบันเทิงมาก่อนเริ่มจากอิมยุนอาเด็กสาวผู้ผ่านการออดิชั่นมาแล้วกว่า200ครั้งสำหรับงานถ่ายทำมิวสิกวิดีโอละครและภาพยนตร์ชเวซูยองเด็กสาวผู้ผ่านการเดบิวต์ที่ญี่ปุ่นในฐานะสมาชิกของดูโอป๊อปรูโตะยงซึ่งยุบวงไป1ปีหลังจากเดบิวต์ในปี 2002สมาชิกคนแรกของวงที่เข้าร่วมเป็นเด็กฝึกของค่าย SM Entertainment ในปี 2000 ก็คือเจสสิก้าจองเธอถูกแมวมองชักชวนที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งหลังจากที่เธอและน้องสาวคริสตัลจองได้เดินทางมาเที่ยวเกาหลีใต้ในช่วงวันหยุดของครอบครัวในปีเดียวกันนั้นซูยองและฮโยยอนก็ได้รับเลือกให้เป็นเด็กฝึกของค่ายผ่านการออดิชั่นแบบเปิดของ SM ในปี 2000 ซึ่งฮโยยอนได้โชว์ทักษะการเต้นในการออดิชั่นของเธอควอนยูริก็เป็นเด็กฝึกหัดของค่าย SM กลุ่มที่ 2 ที่เข้ามาในปี 2001 ผ่าน SM Youth Based Dancer Competition ยุนอาได้ถูกคัดเลือกในปีถัดมาผ่านการออดิชั่นในวันเสาร์ของ SM ในปี 2002 ซอจูฮยอนสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดถูกแมวมองทาบทามในรถไฟฟ้าใต้ดินจากนั้นเธอก็ได้ออดิชั่นเข้ามาในปี 2003 จากการร้องเพลงเด็กคิมแทยอนลีดเดอร์ของวงถูกแคสในปี 2004 หลังจากชนะที่ 1 ใน SM Youth Singing Competition ในปีเดียวกันนั้นทิฟฟานี่ยังได้ออดิชั่นที่ Starlight Casting System ของ SM ในลอสแองเจลิสและเข้าร่วมค่ายในเดือนตุลาคม 2004 สมาชิกคนสุดท้ายที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็คืออีซุนคิวหรือซันนี่หลานสาวของอีซูมานผู้ก่อตั้งค่าย SM ซึ่งเธอเป็นเด็กฝึกของ SM ในปี 1998 และฝึกฝนเป็นเวลา 5 ปีก่อนจะย้ายไปอยู่ที่บริษัท Star World ที่นี่เธอได้ฝึกเพื่อเตรียมเดบิวต์ผ่านวงดูโอในชื่อ Suga แต่การเดบิวต์ก็ไม่เคยเกิดขึ้นก่อนที่ในปี 2007 ตามคำแนะนำของนักร้องเกาหลีญี่ปุ่น Iconic ซันนี่ได้ย้ายกลับมาที่ SM อีกครั้งหนึ่งแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขของสมาชิกที่จะได้เดบิวต์รวมถึงเด็กฝึกหลายคนที่ทยอยกันออกไปจากบริษัทแต่สุดท้าย SM ก็ได้สมาชิกทั้ง 9 คนที่จะเดบิวต์เป็น Girls' Generation โดยจะประกอบไปด้วยแทยอนเจสสิก้าซันนี่ทิฟฟานี่ฮโยยอนยูริซูยองยุนอาและซอฮยอนโดย Girls' Generation ปรากฏตัวครั้งแรกในเดือนกรกฎาคม 2007 ผ่านรายการ School of Rock ทางช่อง Mnet ก่อนที่พวกเธอจะเดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ 5 สิงหาคม 2007 ผ่านรายการเพลง Inkigayo ทางช่อง SBS โดยซิงเกิลเพลง Into the New World Girls' Generation ประสบความสำเร็จตั้งแต่เดบิวต์สามารถคว้าถ้วยรางวัลจากรายการเพลงและเพลงนี้ได้กลายเป็นเพลงที่เกิร์ลกรุ๊ปรุ่นหลังนำมาร้องและ cover อยู่เสมอมาจนถึงปัจจุบันชื่อเกาหลีของ Girls' Generation ก็คือโซนยอชีแดมีที่มาจากรากศัพท์จีนเกาหลีที่แปลว่า Generation of Girls หรือยุคสมัยของเด็กสาวพวกเธอยังเป็นที่รู้จักในชื่อโซชิหรือ SNSD ซึ่งทั้งสองชื่อนี้เป็นคำย่อของชื่อวงในภาษาเกาหลีหรือที่คนไทยเรียกกันสั้นๆว่าวง Girl Gen นั่นเองพวกเธอยังมีชื่อแฟนคลับด้วยในชื่อโซวอนโดยอักษรตัว O จะเป็นเครื่องหมายรูปหัวใจที่ทับซ้อนกันโดยจะเป็นการรวมกันของคำว่าโซและวันมีความหมายว่า Girl Generation และแฟนคลับคือหนึ่งเดียวหรือสิ่งที่ฉันต้องการก็คือ Girl Generation ซึ่งเป็นชื่อที่แสดงให้เห็นว่า Girl Gen และแฟนคลับจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวตลอดไปหลังจากนั้น Girl Gen ก็ค่อยๆสร้างชื่อกลายเป็นวง Girl Group ที่มีชื่อเสียงมากขึ้นมีผลงานเพลงติดหูหลายเพลงโดยเดือนพฤศจิกายน 2007 Girl Gen ได้ปล่อยอัลบั้มเต็มชุดแรกในชื่อเดียวกับชื่อวงโดยเพลงไตเติ้ลคือ Girls' Generation ซึ่งเป็นเพลง cover remake จากเพลงของอีซึงชอล
ต่อมาในปี 2008 พวกเธอก็ได้ปล่อยซิงเกิล Kissing You และ Baby Baby ซึ่งประสบความสำเร็จพอสมควรแต่แล้วก็มีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นกับพวกเธอในปีนี้หลังจากที่พวกเธอได้รับเชิญให้ขึ้น Dream Concert คอนเสิร์ตที่รวมศิลปินตัวท็อปของวงการมาแสดงในเวทีเดียวกันโดย Girl Gen ได้เข้าร่วมในฐานะศิลปินหน้าใหม่ในตอนนั้นพวกเธอต้องเจอกับกระแสแอนตี้แฟนจำนวนมากขณะที่พวกเธอทำการแสดงแฟนคลับของทุกศิลปินต่างพร้อมใจกันปิดแท่งไฟของตนเองเพื่อแสดงว่าผู้ชมไม่ต้อนรับพวกเธอหรือที่เรียกว่าเหตุการณ์ Black Ocean แม้ว่าจะมีแอนตี้แฟนจำนวนมากแต่พวกเธอก็ยังคงเดินหน้าทำการแสดงต่อไปอย่างเต็มที่พวกเธอเดินหน้าพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานโดยเฉพาะกระแสที่เกิดขึ้นในปี 2009 Girl Gen ได้กลายเป็นวงที่มีชื่อเสียงมากขึ้นไปอีกหลังจากได้ปล่อยมินิอัลบั้มชุดแรก G ซึ่งนำมาโดยเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกันG ครองตำแหน่งสูงสุดอันดับหนึ่งในรายการเพลง Music Bank ของ KBS เป็นเวลากว่า 9 สัปดาห์ติดต่อกันและเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของเมลอนในทศวรรษ 2000 Girl Gen สร้างความนิยมในเอเชียโดยซิงเกิลต่อมาในช่วงระหว่างกลางปี 2009 ถึงต้นปี 2010 ไม่ว่าจะเป็น Genie โอและ Run Devil Run สตูดิโออัลบั้มเต็มชุดที่ 2 โอ้ได้รับรางวัล Golden Disc Award อัลบั้มแห่งปีหรือ Disc Daesang ทำให้ Girl Gen กลายเป็นศิลปินหญิงกลุ่มแรกที่ได้รับรางวัล Daesang Girl Gen ได้เดบิวต์ที่ญี่ปุ่นด้วยในปี 2011 ด้วยอัลบั้มญี่ปุ่นในชื่อวงของพวกเธอซึ่งได้กลายเป็นอัลบั้มแรกของ Girl Group ที่ไม่ใช่ศิลปินชาวญี่ปุ่นที่ได้การรับรอง 1 ล้านชุดจาก RIAJ สตูดิโออัลบั้มเกาหลีชุดที่ 3 The Boys ยังกลายเป็นอัลบั้มที่ขายดีที่สุดของปี 2011 ในเกาหลีใต้ซิงเกิล The Boys เวอร์ชันภาษาอังกฤษยังได้รับการปล่อยออกมาเพื่อเพิ่มฐานแฟนคลับสู่ระดับโลกในปี 2012 สมาชิก Girl Gen ก็เริ่มโฟกัสกับงานเดี่ยวมากขึ้นแต่ละคนเริ่มมีงานการแสดงรายการวาไรตี้ส่วนแทยอนทิฟฟานี่และซอฮยอนยังโฟกัสที่งานเพลงและได้เปิดซับยูนิตพิเศษในชื่อ Girls Generation แทที่ซอซึ่งก็ประสบความสำเร็จเช่นเดิมโดยเป็นอัลบั้มของศิลปิน K-POP กลุ่มแรกที่ขึ้นอันดับ1ของ Billboard World Album Chart และเป็นซับยูนิตแรกที่ชนะรางวัล Triple Crown 3 ครั้งซ้อนจาก 4 รายการเพลง Girl Gen กลับมารวมตัวอีกครั้งในอัลบั้มชุดที่ 4 I Got a Boy โดยมีเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกันเพลงนี้ประสบความสำเร็จเช่นเดิมด้วยแนวเพลงที่ต่างไปจากเดิมทำให้หลายคนอาจจะงงๆกับเพลงนี้ในตอนแรกแต่ว่าเพลงนี้ได้กลายเป็นแนวทางให้กับศิลปินรุ่นหลังเรียกได้ว่า Girl Gen มาก่อนการเลยทีเดียวเพลงนี้ยังได้รางวัลวิดีโอแห่งปีจากงาน YouTube Music Awards อีกด้วย Girl Gen ได้กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกมีทัวร์คอนเสิร์ตในหลายประเทศแต่แล้ววันที่30 กันยายน 2014 ได้เกิดข่าวช็อกกับบรรดาโซวอนเมื่อมีการประกาศว่าเจสสิก้าได้ออกจากวงและค่าย SM ก็ยืนยันว่าเจสสิก้าจะไม่ได้เป็นสมาชิกของ Girl Gen อีกต่อไปแต่พวกเธอยังโปรโมตต่อไปโดยสมาชิก 8 คนหลังจากนั้นผลงานของพวกเธอก็ยังคงได้รับความนิยมถึงแม้วงการ K-POP จะเริ่มเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านเข้าสู่เจเนเรชันที่ 3 แล้วก็ตาม Girl Gen สร้างความนิยมอย่างต่อเนื่องไปจนถึงสตูดิโออัลบั้มชุดที่ 5 และ 6 Lion Heart ในปี 2015และ Holiday Night ในปี 2017 ซึ่งเป็นอัลบั้มครบรอบการเดบิวต์ 10 ปีของวง
และกลายเป็นอัลบั้มที่ขายดีสุดในสัปดาห์แรกของวงสไตล์ดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ของ Girl Gen มีลักษณะเฉพาะในหลากหลายแนวทั้งอิเล็กโทรป๊อปบับเบิลกัมป๊อปรวมถึงฮิปฮอป R&B และ EDM แม้ว่าเสียงพวกเธอจะมีความหลากหลายอย่างมากแต่พวกเธอก็สามารถผสมผสานแนวเพลงต่างๆได้อย่างลงตัวพวกเธอได้สร้างมาตรฐานระดับสูงให้วงการ K-POP ซึ่งทำให้วงเกิร์ลกรุ๊ปหลายๆวงได้รับอิทธิพลจากพวกเธอต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันต่อมาในเดือนตุลาคม 2017 SM ได้ประกาศว่าทิฟฟานี่ซูยองและซอฮยอนตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับค่าย SM เพื่อมุ่งเน้นในด้านงานเดี่ยวโดยมีเงื่อนไขว่าจะไม่มีการยุบวงและยืนยันว่าทั้ง3คนจะยังคงเป็นสมาชิกของ Girl Gen ต่อไปซึ่งต่อมาในปี 2018 สมาชิก5คนที่เหลือก็ได้รวมตัวกันเป็นซับยูนิตชื่อว่า Girls Generation OGG ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาปล่อยเพลงและ MV ให้แฟนๆได้หายคิดถึงเพราะไม่ได้มีการโปรโมทหรือทำกิจกรรมวงเอาล่ะครับหลังจากที่สมาชิกวง Girl Generation ทั้ง 8 คนได้แยกย้ายกันไปทำงานเดี่ยวตั้งแต่ช่วงปลายปี 2017 รวมถึงการออกจากวงของเจสสิก้าในปี 2014 สมาชิกแต่ละคนจะมีผลงานอะไรบ้างเราจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับเริ่มจากคนแรกแทยอนหรือคิมแทยอนลีดเดอร์แทงกูคุณแม่น้องเจโร่จากความสามารถและพลังเสียงที่โดดเด่นของแทยอนทำให้เธอมีผลงานเดี่ยวได้ร่วมร้องกับศิลปินอื่นๆมีผลงานเป็น MC รายการต่างๆรวมถึงผลงานการออกรายการวาไรตี้อีกด้วยในเดือนธันวาคม 2017 แทยอนได้ปล่อยมินิอัลบั้มพิเศษ This Christmas Winter is Coming นำมาโดยเพลงไตเติ้ล This Christmas ในการโปรโมทอัลบั้มนี้แทยอนได้จัดคอนเสิร์ตคริสต์มาส2 วันในชื่อ The Magic of Christmas Time และต่อมาในเดือนมิถุนายน 2018 แทยอนได้ปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 3 Something New และในเดือนเดียวกันนั้นเองแทยอนก็ได้เริ่มทัวร์ Japan Showcase Tour ซึ่งได้เปิดให้เฉพาะสมาชิกของแฟนคลับญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการของ SM เท่านั้นเริ่มที่ฟุกุโอกะนาโกย่าโตเกียวและจบที่โอซาก้าโดยบัตรขายหมดเกลี้ยงและแทยอนก็ได้ปล่อยซิงเกิลเดบิวต์ภาษาญี่ปุ่น Stay ในวันที่ 30 มิถุนายน 2018 ซึ่งมาพร้อมกับเพลง B-side I'm the Greatestต่อมาแทยอนได้ปล่อยดิจิตอลซิงเกิล 4 Season และเพลง B-side Blue ในเดือนมีนาคม 2019 และต่อมาเดือนเมษายน 2019 แทยอนได้เริ่มทัวร์คอนเสิร์ตครั้งแรกในญี่ปุ่น Signal ซึ่งได้เริ่มต้นวันที่ 13 เมษายน ที่ฟุกุโอกะวันที่ 21 พฤษภาคม 2019 แทยอนยังได้ร่วมร้องในโปรเจกต์มันลี่ยุนจงชินประจำเดือนพฤษภาคมในเพลง A Train to Chuncheon ในปี 2019 นี้เองแทยอนได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ในเพลง All About You เพลงประกอบซีรีส์เรื่อง Hotel de Lunaเพลงนี้ขึ้นอันดับ1ในการออนดิจิตอลชาร์ตเป็นเวลา2 สัปดาห์ติดต่อกันและยังได้รับรางวัล Best OST จากงาน Korea Drama Awards ครั้งที่ 12 และ OST Awards ในงาน 2020 Seoul Music Awards ต่อมาแทยอนได้ปล่อยสตูดิโออัลบั้มชุดที่ 2 Purpose ในวันที่ 28 ตุลาคม 2019 ซึ่งจะนำมาโดยเพลงไตเติ้ล Sparkเข้าสู่ปี 2020 เธอได้ปล่อยอัลบั้ม Repackage ในวันที่ 15 มกราคม โดยมีเพลงโบนัส 3 แทร็กรวมถึงซิงเกิล Dear Me และต่อมาแทยอนได้เริ่มทัวร์เอเชียครั้งที่ 3 ของเธอซึ่งเริ่มต้นที่กรุงโซลในเดือนมกราคมแต่อย่างไรก็ตามทัวร์ที่เหลือถูกยกเลิกเนื่องจากการระบาดของโรคโควิด -19 ก่อนที่ในวันที่ 9 มีนาคม 2020 แทยอนจะได้ปล่อยดิจิตอลซิงเกิล Happy ซึ่งฉลองวันเกิดของเธอแต่อย่างไรก็ตามการปล่อยเพลงได้ถูกเลื่อนออกไปเนื่องจากพ่อของเธอได้เสียชีวิตและการตายของคุณยายในอีกไม่กี่เดือนต่อมา
ซึ่งทำให้เพลงนี้ได้ปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการในวันที่ 4 พฤษภาคม 2020 ในเดือนตุลาคม 2020 แทยอนยังได้ไปฟีเจอริงในอัลบั้ม With Her ของ Crush ผ่านเพลง Let Me Go ร่วมงานในโปรเจกต์ อีซึงชอลครบรอบ 35 ปี อัลบั้ม Special My Love โดยร่วมร้องเพลงกับ อีซึงชอลในเพลง My Love ต่อมาวันที่ 18 พฤศจิกายน 2020 แทยอนก็ได้ปล่อยมีอัลบั้มภาษาญี่ปุ่นชุดที่ 2 Girls Speak Out ซึ่งนำมาโดยเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกันโดยได้แรปเปอร์สาวลูกครึ่งเกาหลีญี่ปุ่นมินะโอโตโมนาอิหรือในชื่อ AKA จันมินะปี 2020 นี้ยังมีผลงานเพลงประกอบซีรีส์ Do You Like Brahms ในเพลง Kiss Me ต่อมาวันที่ 25 ธันวาคม 2020 แทยอนก็ได้ปล่อยมินิอัลบั้มภาษาเกาหลีชุดที่ 4 What Do I Call You ซึ่งนำโดยเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกันและวันที่ 18 พฤษภาคม 2021 แทยอนได้ร่วมร้องเพลง If I Could Tell You ของแทมินที่ได้ปล่อยออกมาเป็นส่วนหนึ่งของมินิอัลบั้ม Advice ของแทมินและวันที่ 6 กรกฎาคม 2021 ก็ได้ปล่อย MV ซิงเกิลใหม่ Weekend ในเดือนต่อมายังได้เข้าร่วมรายการวาไรตี้ท่องเที่ยว Pet Gage ร่วมกับคิมฮีชอลซูเปอร์จูเนียร์ก่อนที่วันที่ 30 สิงหาคม 2021 แทยอนได้ร้องฟีเจอริ่งในซิงเกิล Pre-release ของ Key ในเพลง Hate That และวันที่ 28 พฤศจิกายน 2021 แทยอนได้ปล่อยเพลง Little Garden เพลงประกอบซีรีส์ Jirisanก่อนที่วันที่ 27 ธันวาคม 2021 แทยอนจะได้รับการเปิดเผยว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของโปรเจกต์ซูเปอร์กรุ๊ป Got the Beat ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิก 7 คนนำมาโดยโบอาพร้อมด้วยฮโยยอนเพื่อนร่วมวง Girl Generation ซึริกิและเวนดี้เรเวเวตและคาริน่าวินเทอร์จากเอสปา Got the Beat ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 3 มกราคม 2022 ด้วยซิงเกิลเพลง Step Backก่อนที่ต่อมาวันที่ 17 มกราคม 2022 แทยอนได้ปล่อยดิจิตอลซิงเกิล Can't Control Myself ซิงเกิล Pre-release สำหรับอัลบั้มเต็มชุดที่ 3 ของเธอก่อนที่วันที่ 14 กุมภาพันธ์เธอจะได้ปล่อยสตูดิโออัลบั้มชุดที่ 3 INVU ซึ่งนำมาโดยเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกันและในปี 2022 นี้ยังมีผลงานเพลงประกอบซีรีส์อีกหนึ่งเพลงในเพลง By My Side ซึ่งเป็นเพลงประกอบซีรีส์ Our Blues ผลงานอื่นๆที่น่าสนใจของแทยอนเช่น Into the Unknown เพลงประกอบภาพยนตร์แอนิเมชัน Frozen 2 ในเวอร์ชันภาษาเกาหลีเธอยังได้ปรากฏตัวเป็นสมาชิกหลักในรายการเรียลิตี้โชว์ Begin Again ของช่อง JTBC พร้อมกับได้โชว์พลังเสียงสุดไพเราะโดยมีแสดงโชว์ที่เบอร์ลินและอัมสเตอร์ดัมซึ่งได้ออกอากาศในเดือนกรกฎาคม 2019 ปี 2020 ยังมีรายการ Fashionista แทงกูและแทยอน Beauty Lock รวมถึงได้เป็นสมาชิกหลักของรายการ Doremi Market หรือ Amazing Saturdayตั้งแต่ช่วงปี 2020 ถึงปัจจุบันโดยทำหน้าที่แทนอีฮาเยริเธอได้รับเลือกให้เป็น Grand Master เป็น MC ของรายการ Queendom ซีซั่น 2 ทางช่อง Mnet เราสามารถติดตาม Instagram ของแทยอนกันได้ตามที่ขึ้นนี้เลยมาต่อที่คนต่อมาเจสสิก้าหรือเจสสิก้าจอง
หรือชื่อภาษาเกาหลีจองซูยอนเมนโวคอลเสียงทรงพลังเจ้าหญิงน้ำแข็งสาวบ้านรวยพี่สาวของคริสตัลจงผลงานเพลงสุดท้ายของเธออย่างเป็นทางการของเจสสิก้าที่ได้ปล่อยร่วมกับเกิร์ลเจนก็คือมิวสิกวิดีโอเพลง Divine ซึ่งได้รวมอยู่ในเวอร์ชันรีแพ็กเกจของอัลบั้มรวมเพลงญี่ปุ่น The Best แม้ว่า MV เพลง Divine จะเป็นผลงานเพลงสุดท้ายแต่ก็มีคลิปมิวสิกวิดีโอเพลง Catch Me If You Can ที่หลุดออกมาซึ่งเธอได้ร่วมถ่ายทำและเตรียมโปรโมทด้วยแต่ว่าทาง SM ได้ทำการลบออกไปแม้ว่าจะไม่สามารถตามลบคลิปได้หมดก็ตามซึ่งต่อมาเจสสิก้าได้เซ็นสัญญากับทางค่าย Corridel Entertainment แม้ว่าเธอจะไม่ได้เป็นสมาชิกของ Girl Gen แล้วแต่เธอก็ยังคงแอคทีฟทำผลงานเดี่ยวอื่นๆเริ่มจากปี 2015 ได้รับการยืนยันว่าเธอจะเป็นนักแสดงนำในภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ของจีนในเรื่อง I Love That Crazy Little Thing ร่วมกับวิลเลียมชานและนิโคลัสเซโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในเดือนสิงหาคม 2016 และเจสสิก้ากับชานยังได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยกันด้วยในเพลง Love Love Aloha ในปีถัดมาเจสสิก้าได้แสดงนำในภาพยนตร์อัตชีวประวัติของสเตฟาน มาร์บูรีในเรื่อง My Arthur Ho โดยรับบทเป็นหยางเฉินผู้จัดการของสเตฟาน You're Young Shan? You're my manager? Yeah. เธอยังได้แสดงในหนังสั้นแอคชั่นเรื่อง Two Bellmen 3 ร่วมกับกีฮงลีเจสสิก้าเดินสายทำงานในจีนอย่างต่อเนื่องโดยได้เข้าร่วมรายการวาไรตี้กีฬาของจีน Yes Coach ซึ่งเธอได้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาว่ายน้ำหลังจากได้รับการฝึกฝนโดยนักว่ายน้ำชาวจีนซุนหยางต่อมาเจสสิก้ายังได้เป็นพิธีกรหลักของรายการ Beauty Bible ร่วมกับคิมแจคฮยองเดือนพฤษภาคม 2016 เจสสิก้าได้ปล่อยมินิอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกภายใต้สังกัดใหม่ในชื่อ With Love J นำโดยเพลงไตเติ้ล Fly โดยได้ Fabulous แรปเปอร์ชาวอเมริกันมาร่วมฟีเจอริ่งด้วยมินิอัลบั้มจะมีทั้งหมด 6 เพลงและเธอมีส่วนร่วมในการแต่งเพลงถึง 4 เพลงซึ่งก็ได้มีการปล่อย MV ซิงเกิลที่ 2 อย่าง Love Me The Same ตามมาด้วยในวันที่ 27 พฤษภาคมในปีเดียวกันนั้นเธอได้จัดเอเชียแฟนมีตติ้งทัวร์ซึ่งเริ่มต้นขึ้นที่กรุงโซลวันที่ 1 มิถุนายนและไปประเทศอื่นๆด้วยเช่นไทยไต้หวันและญี่ปุ่นโดยสิ้นสุดวันที่ 5 พฤศจิกายนที่เซี่ยงไฮ้ก่อนที่ในเดือนธันวาคมเจสสิก้าได้คัมแบ็กพร้อมกับเพลงคริสต์มาสในมินิอัลบั้ม Wonderland ซึ่งจะมีทั้งหมด 6 เพลงโดยเธอมีส่วนร่วมในการแต่งเพลงเช่นเดิมโดยแต่งถึง 4 เพลงโดยจะมาพร้อมกับเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกันซึ่งเพลงนี้ยังได้ปล่อยในเวอร์ชันภาษาอังกฤษตามมาด้วยเข้าสู่ปี 2017 วันที่ 18 เมษายน 2017 เจสสิก้าได้คัมแบ็กด้วยซิงเกิล Because It's Spring และต่อมาเพลง Because It's Spring ได้รวมอยู่ในมินิอัลบั้มชุดที่ 3 My Decade ซึ่งได้ปล่อยวันที่ 9 สิงหาคม 2017 เป็นการฉลองครบรอบเดบิวต์ 10 ปีของเจสสิก้าซึ่งเธอก็มีส่วนร่วมในการเขียนเพลงถึง 5 เพลงจาก 6 เพลงในอัลบั้มโดยมีเพลงไตเติ้ลคือ Summer Storm ต่อมาเดือนกรกฎาคม 2017 เธอเริ่มทัวร์คอนเสิร์ตขนาดเล็กครั้งแรก On Cloud9 โดยมีการแสดงครั้งแรกของทัวร์ที่ไทเปและไปแสดงต่อที่กรุงโซล โอซาก้า โตเกียว และกรุงเทพก่อนที่จะมีการแสดงครั้งสุดท้ายที่มาเก๊าในวันที่ 3 มีนาคม 2018 เดือนพฤษภาคม 2018 เจสสิก้ายังได้เซ็นสัญญากับ United Talent Agency ที่ได้เข้ามาเป็นตัวแทนของเธอสำหรับงานด้านดนตรี งานแสดง และงานต่างๆในตลาดอเมริกาเหนือก่อนที่เดือนตุลาคมเจสสิก้าได้จัดมินิคอนเสิร์ตครั้งที่ 2 ในไต้หวันในชื่อ Golden Night ในวันที่ 14 ธันวาคมเจสสิก้าได้ออกซิงเกิลคริสต์มาสในชื่อ One More Christmas โดยร่วมงานกับ Amuse Cosmetics แบรนด์เครื่องสำอางชื่อดังของเกาหลีใต้ก่อนที่ต่อมาปี 2019 ในเดือนมิถุนายนเจสสิก้าและคริสตันได้ถ่ายทำรายการ Reality รายการที่ 2 ในอเมริกาพร้อมกับได้ปล่อยซิงเกิล Call Me Before You Sleep ในวันที่ 26 กันยายนโดยมีแรปเปอร์จิริบอยมาร่วมร้องด้วยในเวอร์ชันเกาหลีและปล่อยเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นตามมาในวันที่ 9 ตุลาคมโดยได้ Crazy Boy จากซันไดเนะ
J-Soul Brothers หรือ JSB มาร่วมร้องด้วยเพลงนี้ยังได้ชาชามาโลนมาโปรดิวซ์เพลงให้อีกด้วยต่อมาเธอได้จัดงานแฟนมีตที่ญี่ปุ่น XOXO Jessica Jong Fan Meeting ในวันที่ 2 ตุลาคมรวมถึงมีงานแสดงเพิ่มเติมในไต้หวันและประเทศไทยวันที่ 19 และ 27 ตุลาคมในเดือนเดียวกันเจสสิก้าได้ตีพิมพ์นวนิยายเรื่องแรกของเธอ Shine โดยเซ็นสัญญากับสำนักพิมพ์ Simon Pulse สำหรับหนังสือ 2 เล่มในหมวดวรรณกรรมเยาวชนและเลขขายนวนิยายให้กับ 11 ประเทศทั่วโลก Shine เป็นหนังสือที่เล่าเรื่องราวชีวิตของสาวลูกครึ่งเกาหลีอเมริกันเรเชลพร้อมกับเพื่อนพ้องบนเส้นทางสู่การเดบิวต์เป็นไอดอลแห่งประเทศเกาหลีใต้ดำเนินเรื่องราวผ่านมุมมองของเรเชลที่เริ่มตั้งแต่เป็นเทรนนีหรือเด็กฝึกในสังกัดค่าย DB บริษัทใหญ่ยักษ์แห่งวงการบันเทิงตั้งแต่ยังเด็กหนังสือชายวางจำหน่ายเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2020 ซึ่งได้เปิดตัวอันดับ 5 ใน The New York Times Bestseller List สำหรับ Young Adult Hardcover ในฉบับลงวันที่ 18 ตุลาคมโดยเจสสิก้ายังให้สัมภาษณ์ผ่านไทม์ถึงเหตุผลที่เธอเลือกเล่าเรื่องราวของเรเชลตั้งแต่เป็นเด็กฝึกในค่ายเพลงเพราะเธออยากให้ผู้คนรับรู้ถึงเบื้องหลังว่ากว่าจะได้เดบิวต์เป็นไอดอลและสร้างชื่อให้คนจดจำมันต้องแลกด้วยความอดทนและความพยายามมากมายเพียงไหนเข้าสู่ปี 2021 เธอได้เปิดร้านอาหารแห่งแรกในชื่อ Careo โดยเปิดวันที่ 19 มกราคม 2021 ที่อาคาร Flagship Store ของ Blanc & Eclair ในชองดำดงกรุงโซลในวันที่ 27 สิงหาคม 2021 เจสสิก้าได้ปล่อยผลงานเพลงอีกครั้งหลังจากห่างหายจากวงการเพลงไปร่วม 2 ปีโดยได้ปล่อยเพลง Can't Sleepโดยเพลงนี้เป็นเพลงประกอบในรายการ Jessica and Crystal US Road Trip ต่อมาวันที่ 10 พฤษภาคม 2022 เจสสิก้าได้ออกหนังสือเล่มใหม่ Bright ซึ่งเป็นภาคต่อจากเรื่องแรกโดยยังคงเล่าเรื่องราวของเรเชลส่วนเรื่องราวหนังสือจะเป็นยังไงจะจริงเท็จแค่ไหนก็ไม่อาจรู้ได้แต่เราสามารถไปหาซื้ออ่านกันได้นะครับล่าสุดเธอได้เข้าร่วมรายการ Sisters Who Make Waves ซีซั่น 3 รายการออดิชั่น Redebut ที่จะชวนศิลปินหญิงอายุมากกว่า 30 ปีมาร่วมแข่งขันกันเพื่อคว้าโอกาสในการหวนคืนเวทีในฐานะส่วนหนึ่งของเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ประเทศจีนซึ่งล่าสุดในวันที่ 5 สิงหาคมวันครบรอบการเดบิวต์ 15 ปีของเจสสิก้าสามารถคว้าอันดับ 2 ในรายการเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันจำนวน 10 คนที่ได้รีเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปอีกครั้งหนึ่งยินดีกับเจสสิก้าและบรรดา Golden Stars กันด้วยนะครับเราสามารถติดตาม Instagram ของเจสสิก้ากันได้ตามที่ขึ้นนี้เลยคนต่อมาซันนี่หรือชื่อเกาหลีอีซุนคิวราชินีเอ็กโยเธอมีความสามารถในการเป็นเอนเตอร์เทนเนอร์เป็นวิตามินสร้างพลังบวกและเสียงหัวเราะเป็นเมมเบอร์สายวาไรตี้เธออาจจะมีผลงานเพลงไม่มากนักตั้งแต่ปี 2017 เช่น Odd Imagination รวมกับ Henry ใน To You Project Sugar Man 2 Part 6ในปี 2021 เพลง Cola เพลงประกอบซีรีส์ Blossom Still the Fate เพลง Sunshine เพลงประกอบซีรีส์ Let Me Be Your Nightซันนี่ยังมีผลงานรายการโทรทัศน์มากมายไม่ว่าจะเป็นปี 2017 To You From Me ปี 2018 เป็นสมาชิกรายการ Real Life Men and Women สมาชิกรายการ Love Translation และเป็น Performance Mentor ของรายการ Super Model 2018 Survival ปี 2018 ถึง 2019 พิธีกรหลักรายการ Video Star ปี 2019 เป็นพิธีกรรายการ Shaw We Chicken ปี 2021 ถึงปัจจุบันเป็นพิธีกรรายการ Beauty and Luxury 6 สมาชิกรายการ Spicy Girlsพิธีกรรายการ Idea Panda พิธีกรรายการ Legendary Trainee และเป็นพิธีกรรายการ Love Catcher in Seoul เราสามารถติดตาม Instagram ของซันนี่กันได้ตามที่ขึ้นนี้ได้เลยคนต่อมาทิฟฟานี่หรือทิฟฟานี่หยางเธอมีชื่อเกาหลีว่าฮวงมียองพี่หมีผู้เปล่งประกายยิ่งกว่าอัญมณีสาวบ้านรวยจากแคลิฟอร์เนียผู้มีรอยยิ้มตาหยีและข้างรักสีชมพูหลังจากที่เธอออกจาก SM ในเดือนตุลาคม 2017 เธอย้ายกลับอยู่ที่อเมริกาที่ลอสแองเจลิสเพื่อเรียนต่อในด้านการแสดงและเตรียมตัวเป็นศิลปินเดี่ยว
โดยวันที่ 14 มีนาคม 2018 ทิฟฟานี่ได้ปล่อยเพลงโคเวอร์ Remember Me เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Coco แอนิเมชันของ Pixar โดยเป็นซิงเกิลที่ปล่อยออกมาภายใต้สเตทเนมว่า Tiffany Young Remember me. No, I have to say goodbye. Remember me. ก่อนที่ในเดือนมิถุนายน 2018 จะมีการประกาศว่าเธอจะเดบิวต์ในอเมริกาภายใต้ Paradigm Talent Agency และต่อมาเธอได้เซ็นสัญญากับ Transparent Arts ค่ายเพลงค่ายใหม่และได้ปล่อยซิงเกิลเดี่ยวเพลงแรกในอเมริกาผ่านเพลง Over My Skin Yeah, yeah. I want you over my skin. 'Cause I like the way you touch me. I don't know where to begin. ทิฟฟานี่ยังได้ร่วมงานกับ H&M และได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแคมเปญฤดูใบไม้ร่วงของปี 2018 ของ H&M เพื่อให้ตรงกับแคมเปญ Divide Music ทิฟฟานี่ก็ได้ปล่อยซิงเกิลที่ 2 Teach You ซึ่งได้ปล่อยออกมาวันที่ 28 กันยายน 2018 โดยมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ยังได้ซูยองและฮโยยอนเพื่อนร่วมวงมาแสดงด้วย I knew when I met you there was trouble inside. Got so wrapped up in all your charm. Didn't your mother teach you? Didn't your mother teach you? เดือนตุลาคม 2018 ทิฟฟานี่ยังเป็นศิลปินเคป๊อปหญิงคนแรกที่ได้ไปเดินพรมแดงของ American Music Awards และต่อมาเธอได้ปล่อย Holiday Single Peppermint ในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2018 Red green, you've been waiting to unwrap me, wrap me in your เข้าสู่ปี 2019 วันที่ 25 มกราคม เธอได้ปล่อย MV เพลงของซิงเกิล Born Again ซึ่งเป็นหนึ่งในเพลงของมินิอัลบั้มถัดไปของเธอ coming in this world fully naked, feeling brand new, say I'm your baby. I'm born, I'm born, I'm born again, again. ก่อนที่ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2019 จะได้ปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 2 Lips on Lips ซึ่งนำมาเป็นเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกัน Only when I'm with you, colors they show through. Lips on my lips when you're touching like this. No, they don't ever lie. เธอโปรโมทเพลงนี้ผ่าน Lip on Lips Mini Showcase Tour เป็นเวลา 8 วันทั่วอเมริกา ในเดือนมีนาคม 2019 ก่อนได้รับรางวัล Best Solo Breakout ในงาน 2019 iHeart Radio Music Awards วันที่ 31 พฤษภาคม เธอยังได้ปล่อย Korean Remix Music Video ในเพลง Runaway featuring Babyface และ Chloe Flower Let's just run away, let's just run away now. We can find a way, I don't really care. ในวันที่ 2 สิงหาคม ทิฟฟานี่ก็ได้ออกซิงเกิลใหม่ Magnetic Moon Hop on the roof, dance if we do. Come down with me. ซึ่งในวันถัดมาก็จะมีคอนเสิร์ต Open Hearts Eve ในกรุงโซลและยังมีจัดคอนเสิร์ตอีกครั้งในกรุงเทพอีกด้วยในวันที่ 17 สิงหาคม ต่อมาในเดือนตุลาคม เธอได้ปล่อยซิงเกิล Run for Your Life ซึ่งเธอมีส่วนร่วมในการแต่งเพลงนี้ด้วย Way that I move, got the whole world watching. I'm in a mood and I don't wanna hide. Run for your, run for your, run for your, run for your life. ต่อจากนั้นเธอก็เริ่มทัวร์ Magnetic Moon ตั้งแต่ตุลาคมถึงพฤศจิกายนซึ่งมีการทัวร์ 18 แห่งก่อนจะจบทัวร์ที่อเมริกาเหนือ เธอยังได้ออกรายการ King of Mask Singer ภายใต้หน้ากาก The Rose of Versailles Because my mom is a Korea. Just like it's something that the Korea. เข้าสู่ปี 2020 เธออาจจะไม่มีผลงานเด่นอะไรเป็นพิเศษ แต่เธอได้ไปออกรายการ The Dog I Encountered ซึ่งเธอได้ทำการดูแลสุนัขที่ได้รับบาดเจ็บและถูกผู้คนทอดทิ้ง เข้าสู่ปี 2021 วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2021 ทิฟฟานี่ได้รับบทเป็น Roxy Hart ในละครเพลงบอร์ดเวย์เรื่อง Chicago ของเกาหลีใต้ และเพื่อให้ได้บทนี้ ทิฟฟานี่ได้เข้าร่วมการออดิชั่นแบบเปิด ซึ่งคัดเลือกนักแสดงเพียง 22 คนจากผู้สมัครกว่า 1,000 คน เธอยังได้กล่าวว่าเธอใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักแสดงละครเพลง และตัวละคร Roxy ก็เป็นหนึ่งใน 3 บทบาทที่เธอต้องการเล่นมากสุด และเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2021 ได้มีการประกาศว่าทิฟฟานี่ยังจะได้เดบิวต์งานด้านการแสดงในฐานะนักแสดงสมทบในละครโทรทัศน์เรื่อง The Youngest Son of a Conglomerate ทางช่อง JTBC ซึ่งจะออนแอร์ภายในปี 2022 นี้ในเดือนสิงหาคม 2021 เธอยังได้รับเลือกให้เป็นเมนเทอร์หรือ K-POP Master ในรายการ Girls Planet 999ร่วมกับซอนมีอีกด้วย เธอยังมีรายการ Pet Vitamin ซึ่งได้เป็นพิธีกรร่วมกับพักซูฮงและหวังควางฮี
และมีรายการ Breakfast with Tiffany ผ่านช่องทางออนไลน์ของช่อง SBS Moby Dick Channel และมีผลงานเป็น MC ร่วมกับอีทึก Super Junior ใน On Tag 2021 ยอนดง Darrow K-pop Concert เราสามารถติดตาม Instagram ของ Tiffany กันได้ตามที่ขึ้นนี้ได้เลยคนต่อมาฮโยยอนหรือคิมฮโยยอน Dancing Queen ของโซนยอชิเดะและเป็นดีเจประจำวงเธอมีผลงานเพลงเดี่ยวต่อเนื่องนับตั้งแต่ไม่มีกิจกรรมวงโดยในปี 2018 วันที่ 18 เมษายนฮโยยอนได้คัมแบ็กด้วย AKA DJ ฮโยพร้อมกับซิงเกิลใหม่ Sober ภายใต้ค่ายเพลง Electronic Dance ของ SM Screams Records 미천거리는 my love 벗어나고 싶어 내게 취했던 시 여기까지 cause I'm sober ซึ่งซิงเกิลนี้ยังได้ร่วมงานกับโอเมดออสคาร์ดีเจชื่อดังชาวดัตช์เชื้อสายตุรเคียนอกจากนี้เธอยังโปรโมทในฐานะดีเจในคลับทัวร์ภายในประเทศและเทศกาล EDM ภายใต้สเตทเนมใหม่ของเธอต่อมา SM ได้ประกาศว่าฮโยยอนจะได้ปล่อยเพลงที่ 2 ในชื่อ DJ ฮโยพร้อมกับซิงเกิลใหม่ในชื่อ Punk Right Now ในวันที่ 13 พฤศจิกายน누가 뭘 가르쳐 난 충분해 내가 징하이고 너 불만해 I like it I'm so punk right now ในปี 2018 เธอยังมีผลงานรายการไม่ว่าจะเป็น My English Puberty Where is Mr. Kim ซีซั่น 2 Secret Onni และ Human Intelligence The Most Perfect AI ต่อมาวันที่ 20 กรกฎาคม 2019 ก็ได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ Baster ซึ่งเป็นเพลงที่เธอร่วมโปรดิวซ์และแต่งโดยได้มีมิวสิกวิดีโอเป็นแอนิเมชันปล่อยออกมาในวันเดียวกัน I'm a bastard ในเดือนพฤษภาคม 2020 ฮโยยอนได้เข้าร่วมรายการเรียลิตี้โชว์ Good Girls ร่วมกับนักร้องดังหลายคนเช่น ไอลี่ชีต้า เจมี่ อียองจี จอนจีอู วงคาร์ด ควีนวาซาบิ และเยอึน CLC เป็นต้น โดยเธอได้โชว์เพลง เธอร่วมกับชีต้า เพลง Witch ร่วมกับเยอึน จอนจีอู เจมี่ และชีต้า เพลง GG ร่วมกับไอลี่และจอนจีอู เพลง I Do What I Want ร่วมกับอียองจี ก่อนที่วันที่ 22 กรกฎาคม 2020 ฮโยยอนได้ออกซิงเกิลใหม่ Desert โดยได้ร่วมงานกับโซยอน G-Idol และแรปเปอร์ ลูปี้ You know what I deserve What dessert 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 ต่อมาก็ได้ร่วมงานกับ Raiden ดีเจและโปรดิวเซอร์หนุ่มชาวเกาหลีในเพลง Think About Me พร้อมด้วยแรปเปอร์ คูกี้มาร่วมร้องฟีเจอริ่ง Hey, do you think about me still Do you think about me Hey, do you think about me still ปี 2021 ก็มีรายการ Onnie's Beauty Carpool ร่วมกับโบลาซิสตาและต่อมาวันที่ 9 สิงหาคม เธอได้กลับมาพร้อมกับซิงเกิลเพลง Second ที่ได้นักร้องสาวเสียงดีอย่าง BB มาร่วมร้องฟีเจอริ่ง 달려왔던 우리 just a second 두 번 다시 오지 않는 오늘 take a second 잠깐 아주 잠깐 ปี 2022 เธอก็ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของโปรเจกต์ซูเปอร์กรุ๊ป Got the Beat ที่ได้เปิดตัวเป็นทางการวันที่ 3 มกราคมผ่านซิงเกิล Step Back Are you looking for fun 재미도 찾니 허위로 다가와 이미 계산 끝나 상은 너의 freedom 가지가지 하기 전에 속부터 build up 전화가면 넌 좀 다쳐 Girls bring it on ก่อนที่ล่าสุดวันที่ 16 พฤษภาคม 2022 SM ได้ประกาศว่าฮโยยอนจะได้ปล่อยมินิอัลบั้มชุดแรกในชื่อ Deep ซึ่งจะประกอบด้วยเพลงในเติ้ลในชื่อเดียวกันอัลบั้มนี้จะมีทั้งหมด 7 เพลงรวมถึงเพลง B-side และซิงเกิลที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ด้วย 내게 좀 더 깊이 Deep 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 내게 좀 더 깊이 Deep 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 เราสามารถติดตาม Instagram ของฮโยยอนกันได้ ตามที่ขึ้นนี้ได้เลย คนต่อมายูริหรือชื่อจริงควอนยูริสะพ้ายแห่งชาติไข่มุกดำของโซนโยชิเดะเมนแดนซ์ขี้เล่นสายวาไรตี้อีกหนึ่งไอดอลนักแสดงที่ได้มีผลงานการแสดงแบบต่อเนื่องในปี 2018 ยูริได้รับเลือกให้แสดงนำในซีซั่น 2 ของซิทคอมเรื่อง The Sound of Your Heart Reboot ในบทบาทของแอร์บงซึ่งฉายบน Netflix และในเดือนมกราคม 2018 เธอยังได้ปล่อยซิงเกิล Collaboration ในเพลง Always Find You ร่วมกับ DJ Raiden Always find you 긴 긴 밤 너를 찾아올 ก่อนที่ต่อมาเธอจะแสดงนำในเรื่อง แดจังกึม is watching ทางช่อง MBC ซึ่งออกอากาศในเดือนตุลาคม ต่อมาวันที่ 4 ตุลาคม 2018 ยูริได้ปล่อยมินิอัลบั้มโซโล่เดบิวต์ The First Scene ซึ่งจะประกอบไปด้วย 6 เพลงนำมาโดยเพลงไตเติ้ล Into You So 빠져가 깊이 너와 나 같이 빠져가 깊이 너와 나 같이 내가 바로 โด
ดยยูริได้แสดงเพลง Into You ในการโปรโมทผ่านรายการเพลงต่อมาในเดือนพฤศจิกายน 2018 ยูริไปออกรายการวาไรตี้โชว์ทางช่อง Channel A มักกอลี on the Rooftop ซึ่งเธอได้เรียนรู้วิธีการทำมักกอลีหวายข้าวแบบดั้งเดิมของเกาหลีต่อมาเดือนมกราคม 2019 เธอได้รับเลือกให้แสดงนำในละครเวทีเรื่องแรก Grandpa Henry and Me ในเวอร์ชันภาษาเกาหลีซึ่งต้นฉบับเป็นละครเพลงของฝรั่งเศสในปี 2012 โดยเธอจะรับบทเป็นคอนสแตนต์ ปิปองเนียเข้าสู่ปี 2020 เธอได้แสดงนำในมินิซีรีส์แฟนตาซีดราม่าเรื่อง Break Up Suspension หรือ A Week Delay of Farewell โดยยูริจะรับบทเป็นพักการัมเรื่องราวนำมาโดยคู่รักวัยหนุ่มสาวรักหรือเลิกอยู่หรือจากถ้าเลือกได้โดยมีเงื่อนไขโดยที่พักการัมจะได้ย้อนกลับไป7วันก่อนหน้านี้เพื่อเลิกกับเขาหรือเพื่อให้เขารอดสามารถรับชมซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์มีทั้งหมด10ตอนดูได้ที่วิวโดยยูริยังได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วยในเพลง Time of the Time 모든 게 어제의 일 같은데 날 끌어안던 그 따스함까지 เข้าสู่ปี 2021 วันที่ 1 พฤษภาคมฮโยยอนและยูริได้ปรากฏตัวในรายการ Amazing Saturday ทางช่อง TVN เพื่อโปรโมทผลงานถัดไปโดยยูริจะได้แสดงนำร่วมกับจองอิวอูในซีรีส์ย้อนยุคเรื่อง Blossom Still the Fate เรื่องราวของบาอูชายหนุ่มที่ลักพาตัวหญิงม่ายไปแต่งงานเพื่อหาเงินต่อมาเขาได้เจอกับองค์หญิงซูคยองซึ่งจะรับบทโดยยูริหญิงสาวที่บาอูลักพาตัวมาผิดคนเรื่องนี้ถือว่าเป็นซีรีส์นอกสายตาจากเรื่องที่ฉายพร้อมๆกันแต่ด้วยความเข้มข้นของเนื้อเรื่องทั้งการหยิบยกประเด็นการเมืองและสังคมในยุคโชซอนทำให้เรื่องนี้สร้างสถิติเรตติ้งสูงสุดของช่อง MBN อีกด้วยก่อนที่ต่อมาในปีเดียวกันเธอได้รับบทแสดงรับเชิญในซีรีส์เรื่อง Racket Boys ในบทบาทของนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติอิมซอฮยอนในเดือนกันยายนปี 2021 ควอนยูริก็ได้รับการยืนยันในการแสดงภาพยนตร์อิสระเรื่อง Dolphin ซึ่งนับเป็นการกลับมาแสดงจอเงินครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2015 โดยตอนนี้เรื่องนี้ยังไม่มีกำหนดเข้าฉายตอนวันที่ 20 ตุลาคม 2021 ยูริพร้อมด้วยโซยอนจีไอเดิลไอกิและอกจูฮยอนอดีตสมาชิกของฟินเคิลได้เข้าร่วมรายการในฐานะเมนเทอร์หรือที่เรียกว่าครูประจำชั้นในรายการ Survival มา Teenage Girl โดยเธอได้เปิดตัวโชว์ด้วยเพลง The Boys 시작조차 안 해봤다면 그댄 투덜대지 말아줘 Girls bring the boys out I wanna dance right now 내가 이끌어줄게 come out ในปีนี้เองที่เธอได้รับรางวัล Best Acting Award จากงาน Asia Artist Awards และ Special Award จากรายการ My Teenage Girl ผ่านงาน MBC Entertainment Awards เข้าสู่ปี 2022 จองอิวอูและยูริได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของ Original Series จาก CCN ในเรื่อง Good Job โดยยูริจะรับบทเป็นดนเซรานางเอกของเรื่องตัวจริงของเธอเป็นคนที่ร่าเริงและมีความสามารถพิเศษในการมองเห็นเหนือคนปกติทั่วไปซึ่งสามารถมองเห็นได้จากระยะไกลๆแม้ว่าจะห่างออกไปมากกว่า1กิโลเมตรแต่เธอได้ปิดบังมันไว้โดยมักจะสวมแว่นตาหนาๆเธอได้ใช้ความสามารถของเธอในการช่วยเหลือคนอย่างลับๆรอติดตามดูเรื่องนี้กันได้เลยออนแอร์ตอนแรกวันที่ 24 สิงหาคมและล่าสุดเธอกำลังจะมีผลงาน The Zone Survival Mission รายการวาไรตี้ออริจินอลของ Disney Plus Korea ที่ได้คอนเฟิร์มออนแอร์ในเดือนกันยายนนี้โดยรายการนี้จะนำมาโดยยูริพร้อมด้วยยูแจซอกและอีกวางซูรวมทีมตะลุย8โซนจำลองที่เรียนแบบภัยพิบัติต่างๆที่อาจเกิดขึ้นกับมนุษยชาติในอนาคตโดยทั้ง3คนได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของมวลมนุษยชาติและต้องหาวิธีเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์ภัยพิบัติแต่ละโซนให้สำเร็จเราสามารถติดตามยูริกันได้ที่ YouTube ยูริฮันทีวีและ Instagram ของเธอตามที่ขึ้นนี้ได้เลยคนต่อมาซูยองหรือชื่อจริงชเวซูยองเทพแห่งการกินเจ้าหญิงผู้ร่าเริงของเกิร์ลเจเนเรชันเธอเป็นอีกหนึ่งไอดอลนักแสดงที่ได้มีผลงานแบบต่อเนื่องจนในเดือนพฤศจิกายน 2017 ซูยองได้เซ็นสัญญากับค่าย Echo Global Group หลังจากที่หมดสัญญากับ SM โดยปี 2018 ในปีนี้ซูยองได้รับเลือกให้แสดงในภาพยนตร์2เรื่องคือหนังเกาหลีญี่ปุ่นเรื่อง Memories of a Dead End และภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้เรื่อง Miss and Miss Copในเดือนธันวาคม 2018 ซูยองก็ได้ปล่อย First Solo Single Winter Breath ซึ่งเป็นผลงานเพลงแรกของเธอที่ถูกปล่อยออกมานับตั้งแต่ออกจาก SM โ
โดยมิวสิกวิดีโอได้เผยแพร่ทางช่องทางออนไลน์ในวันเดียวกันและซูยองก็ได้เปิดบัญชี Twitter และ YouTube ยังเป็นทางการของเธอสำหรับการปล่อยซิงเกิลนี้ด้วยในเดือนพฤษภาคม 2019 ซูยองได้เซ็นสัญญากับบริษัทใหม่ซารัมเอนเตอร์เทนเมนต์แม้ว่าในปี 2019 นี้เธอจะไม่มีผลงานซีรีส์แต่เธอมีผลงานภาพยนตร์ถึง 4 เรื่องแรกบรรยายเสียงในภาพยนตร์ The Poem My Old Mother รับบทนำเป็นยูมีในภาพยนตร์เรื่อง Memories of a Dead End รับบทสมทบเป็นจางมีในเรื่อง Miss and Miss Cop และรับบทนำในภาพยนตร์เรื่อง A Little Princess โดยในปีนี้เธอได้รางวัล Discover of the Year Award จากงาน Jecheon International Music and Film Festival จากผลงานภาพยนตร์ Memories of a Dead End ในบทบาทของกงจูต่อมาในปี 2020 ในเดือนกุมภาพันธ์ซูยองได้แสดงนำในซีรีส์แนวสืบสวนระทึกขวัญของช่อง OCN ในเรื่อง Tell Me What You Saw โดยเธอแสดงนำร่วมกับจางฮยอกและจินซอยอนโดยซูยองรับบทเป็นชาซูยองตำรวจสายตรวจชนบทที่มีความสามารถพิเศษในการจดจำทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นได้อย่างแม่นยำราวกับรูปถ่ายซึ่งความสามารถนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เธอเห็นแม่ตัวเองเสียชีวิตจากอุบัติเหตุชนแล้วหนีเมื่อ 20 ปีก่อนเธอจึงอยากเป็นตำรวจและจับคนร้ายที่ขับรถชนแม่เธอให้ได้เรื่องราวจะเป็นยังไงหารับชมเรื่องนี้กันได้ทางวิวและในปี 2020 นี้ซูยองยังได้แสดงในซีรีส์โรแมนติกเรื่อง Run On วิ่งนำรักทางช่อง JTBC โดยเป็นเรื่องราวความรักของพระเอกนักกีฬาทีมชาติทีซอนเกียมกับนางเอกโอมีจูที่เป็นนักแปลภาพยนตร์ต่างประเทศโดยเรื่องนี้ซูยองจะรับบทเป็นประธานโซดันอา CEO ของดันเอเจนซี่เธอเป็นผู้หญิงสวยเก่งสตรองมั่นใจในตัวเองเติบโตมาในครอบครัวที่ขาดความรักจนวันหนึ่งเธอได้รู้ว่าการมีเพื่อนและรักแท้มีความหมายยังไงเธอต้องเลิกเล่นกีฬาฟุตบอลเพราะครอบครัวที่เข้มงวดและยังมีรสนิยมชื่นชอบผลงานศิลปะโดยเฉพาะการวาดภาพซึ่งมันทำให้เธอได้เจอกับอียองฮวานักศึกษาเอกศิลปะแม้ว่าทั้งคู่จะเป็นคู่รองของเรื่องแต่เคมีของทั้งคู่ลงตัวดูแล้วฟินจิกหมอนพอๆกับคู่หลักเลยใครที่ชอบซีรีส์โรแมนติกฟีลกู๊ดดูได้เรื่อยๆพร้อมกับแฝงแง่คิดต่างๆแนะนำเรื่องนี้เลยหาเราชมได้ทาง Netflix จากนั้นในปี 2021 เธอก็ได้แสดงนำในภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ New Year Blues โดยเป็นภาพยนตร์สะท้อนชีวิตคนหนุ่มสาววัยทำงานธรรมดาผ่านชายหญิง4คู่ที่มีความแตกต่างกันในชีวิตซูยองรับบทเป็นโอวอร์เจ้าของสวนเพาะพันธุ์ไม้เล็กๆที่มีความสุขกับการเฝ้าดูการเติบโตงอกงามซึ่งเธอเป็นแฟนกับคิมแรฮวานนักกีฬาสโนว์บอร์ดพาราลิมปิกที่กำลังไต่เต้าหวังคว้าเหรียญทองเขานั้นขาขาดถึงเข่าไป1ข้างตั้งแต่วัย4 ขวบและใช้ชีวิตด้วยขาเทียมโดยไปเติบโตที่เยอรมันก่อนจะกลับมาที่เกาหลีและฮวานขอแฟนสาวโอวอร์แต่งงานกลางสนามแข่งขันเธอเป็นกำลังใจที่ดีให้กับแลฮวานจนเขาเปรียบเธอเหมือนใบไม้ผลิที่ทำให้ชีวิตสดชื่นมีพลังแต่น่าเศร้าที่วิธีการประชาสัมพันธ์ของบริษัท PR ก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เป็นอคติซึ่งบั่นทอนพลังความรักของพวกเขาแล้วทั้งคู่จะก้าวข้ามมันไปได้หรือไม่สามารถหารับชมซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทางอ้ายฉีอี้ต่อมาเธอได้แสดงนำร่วมกับชเวแทจุนในซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง So I Married the Anti-Fan ซึ่งมีต้นฉบับจากนวนิยายออนไลน์และเว็บตูนในชื่อเดียวกันเรื่องราวความรักของนักข่าวสาวสายสตรองอย่างอีกึนยองซึ่งจะรับบทโดยซูยองที่บังเอิญไปเห็นเหตุการณ์บางอย่างของซูเปอร์สตาร์ตัวท็อปฮูจุนจนทำให้ทั้งคู่มีเรื่องเข้าใจผิดกันและมีส่วนทำให้เธอโดนไล่ออกจากงานนักข่าวอีกึนยองแค้นฮูจุนอย่างมากทำให้เธอออกตัวแรงและแจ้งเกิดในฐานะแอนตี้แฟนของฮูจุนแต่แล้ววันหนึ่งความแอนตี้เล่นใหญ่ของกึนยองก็เกิดไปสะดุดตาโปรดิวเซอร์มือทองผู้ปิ๊งไอเดียให้ทั้งสองคนลองมาใช้ชีวิตด้วยกันซึ่งตอนแรกก็ดูเหมือนเป็นเรียลิตี้โชว์ทั่วไปไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน24 ชั่วโมงแต่ก็ดันมีเหตุสุดวิสัยที่ทำให้ทั้งคู่ต้องใช้ชีวิตด้วยกันอย่างจริงจังจากที่เกลียดขี้หน้ากันอยู่ดีๆก็กลายเป็นความรักใครที่มองหาซีรีส์เบาๆดูสบายคลายเครียดบอกเลยครับว่าเรื่อง So I Married the Anti-Fan เป็นหนึ่งเรื่องที่ห้ามพลาดสามารถรับชมได้ทางอาฉีอี้และเธอยังไปแสดงรับเชิญในบทบาทของซนยูริมในซีรีส์ของ Netflix เรื่อง Move to Heaven อีกด้วยปี 2022 เธอก็มีผลงานแสดงรับเชิญในซีรีส์เรื่อง Uncle ในตอนที่ 13 ในบทบาทของ Top Star และล่าสุดเธอแสดงนำร่วมกับจีชางอุกและซองดงอิลในซีรีส์เรื่อง If You Wish Upon Me ทางช่อง KBS2 แล้วซูยองจะรับบทเป็นซอยอนจูพยาบาลสาวประจำศูนย์พักพิงผู้ป่วยระยะสุดท้ายผู้เป็นแนวหน้าในการทำงานและมอบความหวังแก่ผู้ป่วยโดยซีรีส์เรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก
มูลนิธิที่มีอยู่จริงในประเทศเนเธอร์แลนด์ที่จะคอยเติมเต็มความปรารถนาของผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายออนแอร์ตอนแรกวันที่ 10 สิงหาคมรับชมซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทางวิวและล่าสุดกว่าครับเมื่อซูยองได้คอนเฟิร์มนำแสดงร่วมกับจางฮเยจินในเรื่องนำซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากเว็บตูนโดยจะเล่าเรื่องราวของคุณแม่ที่มีลูกตั้งแต่วัยมัธยมและลูกสาวซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นเหมือนเพื่อนสนิทกันไม่เหมือนกับแม่ลูกคู่ไหนโดยเรื่องนี้ยังไม่เปิดเผยวันออนแอร์แต่ก็รอติดตามกันได้เลยเราสามารถติดตามอินสตาแกรมของซูยองกันได้ตามที่ขึ้นนี้เลยคนต่อมายุนอาหรือชื่อจริงอิมยุนอาน้องเหม่งจอมพลังของเกิร์ลเจนอีกหนึ่งไอดอลนักแสดงคงถือตำแหน่ง CF Queen แม้ว่าในช่วงแรกผลงานด้านการแสดงของยุนอาจะยังมีภาพลักษณ์ที่เหมือนกับลูกอมรสหวานและต้องแบกรับอคติในฐานะของนักแสดงไอดอลมาโดยตลอดแต่ยุนอาก็ได้เปลี่ยนความคิดของสาธารณชนและความพยายามของเธอก็ได้รับผลตอบรับที่ดีจากผู้ชมและนักวิจารณ์มาจนถึงปัจจุบันนี้ปี 2018 ยุนอาได้เข้าร่วมซีซั่น 2 ของฮโยริโฮมสเตย์ในฐานะผู้ช่วยคนใหม่ก่อนที่เธอจะได้ปล่อยซิงเกิลเดี่ยวเพลงที่ 3 To You ในช่วงท้ายของรายการวาไรตี้เดือนสิงหาคม 2018 เธอได้ต่อสัญญาพร้อมกับสมาชิกอีก 4 คนของ Girl Generation กับค่าย SM และต่อมายุนอาได้รับแต่งตั้งให้เป็นทูตด้านความปลอดภัยของ Central Council for Safe Culture Campaign ต่อมาวันที่ 30 พฤษภาคม 2019 ยุนอาก็ได้ปล่อยมินิอัลบั้มเดบิวต์ A Walk to Remember โดยมีเพลงไตเติ้ลคือ Summer Night 좀 식어가는 마음이 슬퍼서 잠시 원한 여름밤 우린 한 마리 많은 อัลบั้มนี้ทำยอดขายสูงสุดในรอบ 24 ชั่วโมงแรกของศิลปินหญิงเดี่ยวณขณะนั้นซึ่งถือเป็นการฉลองวันเกิดครบรอบ 29 ปีของเธอหรือ 30 ปีนับแบบเกาหลีต่อมาเดือนกรกฎาคม 2019 ยุนอาได้แสดงนำร่วมกับโจจองซอกในภาพยนตร์แอคชั่นภัยพิบัติเรื่อง Exit ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในหนังที่ทำรายได้สูงสุดของเกาหลีใต้ณขณะนั้นและจากผลงานเรื่องนี้เองทำให้เธอได้รับรางวัลมากมายเช่น Asian Stars Up Next Award จาก International Film Festival and Awards Macau Most Popular Actress จาก Blue Eel Film Awards Best Artist Award สาขานักแสดงนำหญิงจาก Asia Artist Awards เป็นต้นและในปีนี้เองยุนอาได้กลายเป็นคนดังหญิงคนแรกที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นทูตจากกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวและองค์การการท่องเที่ยวเกาหลีโดยตั้งแต่เดือนกันยายน 2019 เธอได้ร่วมในแคมเปญโฆษณา Imagine Your Korea เพื่อปรับปรุงการรับรู้ด้านการท่องเที่ยวของเกาหลีและดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้มากยิ่งขึ้นโดยจะมีโฆษณาในต่างประเทศเช่นจีนญี่ปุ่นไทยฟิลิปปินส์เวียดนามและมาเลเซียนอกจากนี้ยังมีการแสดงที่ Times Square ทุกวันจนถึงมกราคม 2021 อีกด้วยในปี 2020 ยุนอาได้กลับมารับบทนำในซีรีส์เรื่อง Hushสัญญาณเตือนภัยเงียบซึ่งเธอแสดงนำร่วมกับฮวงจองมินซีรีส์เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่ทำงานในแวดวงสื่อสารมวลชนที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากปัญหาและประเด็นจริยธรรมในแต่ละวันของการทำงานโดยยุนอาจะรับบทเป็นอีจีซูนักข่าวฝึกหัดที่มีความกล้าหาญและไม่เกรงกลัวที่จะพูดในสิ่งที่ต้องการแม้กระทั่งระหว่างการสัมภาษณ์งานและค่อยๆเติบโตผ่านการทำงานเรื่องราวของซีรีส์จะเป็นยังไงลองไปหารับชมกันได้นะครับในช่วงปลายปียุนอายังได้เปิดช่อง YouTube ส่วนตัวของเธออย่างเป็นทางการในชื่อยุนอา So Wonderful Day ที่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสื่อสารเรื่องราวต่างๆกับแฟนคลับอีกด้วยในปี 2021 ยุนอาได้แสดงในภาพยนตร์ดราม่าโรแมนติกของผู้กำกับอีจางฮุนในเรื่อง Miracle Letters to the President ภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นจากเรื่องจริงของครอบครัวในช่วงทศวรรษ 1980 ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลไร้ถนนของจังหวัดคยองซังเหนือโดยยุนอาจะรับบทเป็นซงราฮีแฟนสาวของจุนกยองอัจฉริยะด้านคณิตศาสตร์ระดับมัธยมปลายลูกชายของแทยุนวิศวกรผู้มีเป้าหมายในการตั้งสถานีรถไฟในหมู่บ้านซึ่งมีรางรถไฟแต่ไม่มีสถานีเขาได้ทำงานร่วมกับชาวบ้านในหมู่บ้านรวมถึงลูกชายลูกสาวของเขาโบกยองและลาฮีเพื่อก่อตั้งสถานีรถไฟขนาดเล็กในปี 1988 ซึ่งเป็นสถานีของเอกชนแห่งแรกเรื่องราวจะเป็นยังไงลองไปหารับชมกันได้นะครับในช่วงปลายปีเธอได้ร่วมแสดงใน IGN Medley ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ฟีลกู๊ดส่งท้ายปีโดยผู้กำกับควักแจยงเรื่องราวเกี่ยวกับผู้คนที่ได้แวะเวียนข้องเกี่ยวกับโรงแรมเอ็มบรอสใจกลางกรุงโซลในเทศกาลวันหยุดช่วงปลายปี 2021
ที่กำลังย่างก้าวเข้าสู่ปีใหม่โดยเรื่องนี้ยุนอารับบทเป็นซูยอนหนึ่งในพนักงานโรงแรมส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงลองไปหารับชมกันได้นะครับในช่วงปลายปีเธอได้เป็น MC ในงาน MBC กาโยแดเจจอนซึ่งเธอได้ทำหน้าที่นี้ตั้งแต่ปี 2015 จนถึงปี 2021 เป็นปีที่ 7 ติดต่อกันโดยล่าสุดได้เป็นพิธีกรร่วมกับจุนโฮ 2PM และจางซองคิวพร้อมกับมีโชว์สเตจพิเศษด้วยในเพลง Señoritaเข้าสู่ปี 2022 ยุนอาและจอห์นฮยอนมูได้เป็น MC ในงาน Blue Dragon Series Award ครั้งที่ 1 พิธีมอบรางวัลครั้งแรกเฉพาะในเกาหลีที่จัดขึ้นสำหรับละครซีรีส์ในประเทศและรายการบันเทิงที่ผลิตหรือลงทุนโดยบริการสตรีมมิ่ง Netflix Disney Plus กาเกาทีวีคูปังเพลย์และทีบิงเป็นต้นล่าสุดเธอได้รับบทนำประกบคู่กับอีจงซอกในซีรีส์เรื่อง Big Mouth โดยอิมยุนอาจะรับบทเป็นโกมีโฮภรรยาของพักชังโฮเธอเป็นพยาบาลสาวสวยนอกจากจะสวยแล้วยังฉลาดด้วยเธอคอยช่วยสนับสนุนทั้งด้านการเงินและจิตใจเมื่อโกมีโฮรู้ว่าพักชังโฮถูกเข้าใจผิดว่าเป็นนักต้มตุ๋นในชื่อ Big Mouth เธอจึงได้วางแผนพยายามลบล้างมลทินให้สามีด้วยตัวเธอเองเรื่องราวซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นยังไงต้องไปติดตามรับชมกันได้ออนแอร์ทุกคืนวันศุกร์และเสาร์ทาง Disney Plus Hotstar ล่าสุดกว่าครับเธอกำลังมีผลงานภาพยนตร์อีก 2 เรื่องซึ่งคาดว่าจะเข้าฉายภายในปีนี้เรื่องแรก Confidential Assignment 2 International ภาคต่อจากภาพยนตร์เมื่อปี 2017 และภาพยนตร์เรื่อง 2 O'Clock Date ซึ่งเธอรับบทนำร่วมกับอันโบฮยอนรอติดตามกันได้เลยเราสามารถติดตาม Instagram ของยุนอากันได้ตามที่ขึ้นได้เลยสมาชิกคนสุดท้ายซอฮยอนหรือชื่อจริงซอจูฮยอนมักเน่น้องเล็กผู้ใส่ซื่อเธอมีความจริงจังกระตือรือร้นทุกครั้งในการทำงานเธอมีทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมและมีผลงานที่พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องในปี 2018 ซอฮยอนได้รับเลือกให้เป็นนักแสดงนำหญิงในซีรีส์เมโลดราม่าเรื่อง The Time ของช่อง MBC ในบทบาทของซอจีฮยอนเรื่องราวของซูโฮ CEO ภัตตาคารอาหารแห่งหนึ่งและเป็นลูกชายของตระกูลร่ำรวยซึ่งเขาเป็นตัวการที่ทำให้ชีวิตของจีฮยอนต้องพังทลายลงซูโฮต้องการย้อนเวลากลับไปเพื่อแก้ไขและทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้นก่อนที่จะหมดเวลาของเขาเองจีฮยอนเป็นหญิงสาวผู้สดใสและมองโลกในแง่ดีซึ่งเธอได้กลายเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่อายุยังน้อยน้องของเธอเสียชีวิตกระทันหันซึ่งมาทำให้เวลาของเธอหยุดลงนับตั้งแต่ตอนนั้นส่วนเรื่องราวในซีรีส์จะเป็นยังไงลองไปหารับชมกันได้นะครับแม้ว่าจะมีดราม่ามากมายเกิดขึ้นกับนักแสดงนำของเรื่องแต่จากผลงานเรื่องนี้เองที่ทำให้เธอได้รางวัล Best Drama Star จาก Korea Best Star Awards Popularity Award Actress จาก The Seoul Awards ก่อนจะเข้าสู่ปี 2019 ในเดือนมีนาคมซอฮยอนได้เซ็นสัญญากับ Namu Actors และต่อมาได้รับเลือกให้เป็น MC ในงาน The Fact Music Award ร่วมกับจอห์นฮยอนมูโดยเธอได้เป็น MC อย่างต่อเนื่องจนถึงปี 2021 ก่อนที่เป็นเวลากว่า 1 ปีหลังจากได้เซ็นสัญญากับค่ายใหม่ซอฮยอนก็ได้กลับมารับงานแสดงอีกครั้งในซีรีส์สั้น 2 ตอนเรื่อง Hello Dracula โดยเธอรับบทเป็นอันนาครูโรงเรียนประถมที่เก็บซ่อนเรื่องราวความรักของเธอจากแม่ในฐานะเลสเบี้ยนเรื่องนี้เป็นความลับที่เธอไม่สามารถบอกใครได้จนกระทั่งแม่ของเธอรับรู้เรื่องคู่รักของเธอก็หวังว่าแม่จะเข้าใจและอยู่เคียงข้างแต่แม่ของเธอกลับไม่ต้องการที่จะยอมรับเธอจึงพยายามที่ทำให้แม่ของเธอยอมรับในสิ่งที่เธอเป็นแต่สุดท้ายความรักที่ผ่านมา8 ปีของเธอจบลงด้วยการเลิกราเรื่องราวซีรีส์เรื่องนี้จะจบลงยังไงไปลองหารับชมกันได้นะครับต่อมาในปีนั้นเธอได้แสดงนำในซีรีส์แนวโรแมนติกอาชญากรรมเรื่อง Private Lives โดยรับบทเป็นชาจูอึนหญิงสาวที่เกิดในครอบครัวนักต้มตุ๋นที่มุ่งมั่นล้างแค้นให้กับพ่อที่ถูกนักต้มตุ๋นระดับใหญ่กว่าหลอกลวงให้ก่ออาชญากรรมครั้งใหญ่จนทำให้เธอต้องติดคุกหลังจากที่ออกจากคุกเธอก็ตามหาองค์กรลับตัวร้ายอีกครั้งแต่เธอกลับพบกับหนุ่มพนักงานบริษัทใหญ่เทเลคอมอีจองฮวานที่พยายามจีบเธอด้วยมุกเฉยๆแต่กลับทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเรื่องราวในซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นยังไงลองไปหารับชมกันได้ซับไทยที่ Netflix เข้าสู่ปี 2021 ในปีนี้ซอฮยอนไม่มีผลงานใหม่ให้ติดตามก่อนที่ในปี 2022 เดือนกุมภาพันธ์ซอฮยอนได้แสดงภาพยนตร์ในฐานะนักแสดงนำครั้งแรกประกบคู่กับอีจุนยองหรือจุนยูคิสในภาพยนตร์จาก Netflix เรื่อง Love and Riches หรือชื่อภาษาไทยรักจูงรักโดยเรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้อ้างอิงจากเว็บตูนในชื่อ Moral Sense โดยเล่าเรื่องราวของชงจีฮูพนักงานออฟฟิศหนุ่มผู้สุภาพเรียบร้อยและแอบเก็บรสนิยมทางเพศแบบ BDSM ของตัวเองเอาไว้เป็นความลับแต่แล้ววันหนึ่งเพื่อนร่วมงานสาวชงจีอูเกิดได้มารู้เรื่องนี้เข้าทั้ง2 คนจึงได้ตกลงทำสัญญาความสัมพันธ์ในรูปแบบนายหญิงส่วนเขาจะยอมเป็นทาสชายผู้
ผู้ยอมทำทุกอย่างตามที่เธอต้องการโดยฝ่ายหญิงจะเป็นดอมและผู้ชายจะเป็นซับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในแบบที่ไม่เหมือนใครจะถูกถ่ายทอดออกมาแบบไหนรับชมภาพยนตร์เรื่อง Love and Wishes รักจูงรักได้ที่ Netflix ที่เดียวเท่านั้นการแสดงบทบาทของเธอจากเรื่องนี้ทำให้ซอฮยอนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงหญิงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมในประเภทภาพยนตร์จากงานแพ็กซังอาร์ตอวอร์ดครั้งที่ 58 ด้วยก่อนที่ในเดือนเมษายน 2022 ซอฮยอนต่อสัญญากับค่ายนามูแอคเตอร์สและเดือนมิถุนายนเธอก็ได้แสดงนำในซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซีเรื่อง Jinx at First ซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากเว็บตูนโดยจะรับบทนำประกบคู่กับพระเอกหนุ่มมาแรงนาอินอูเรื่องราวของกงซูกวางพ่อค้าขายปลาในตลาดเก่าหนุ่มดวงสวยที่โชคร้ายตลอดผู้คนต่างพากันเลี่ยงเขาก่อนที่เขาจะได้เจอกับอีซึลบีหญิงสาวเทพธิดาแห่งโชคลาภที่มีความสามารถซึ่งได้สืบทอดจากแม่ในการมองเห็นอนาคตได้เพียงการสัมผัสเธอและแม่ของเธอถูกจับขังเอาไว้โดยนักธุรกิจเพื่อใช้ประโยชน์จากเธอก่อนที่เธอจะหลบหนีออกมาและมาเจอกับกงซูกวางอีกครั้งหลังจากที่ทั้งคู่เคยเจอกันมาก่อนแล้วเมื่อชายหนุ่มอับโชคได้พบกับเทพธิดาแห่งโชคลาภเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามรับชม Jinx at First ซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทางอาชีอีโดยซอฮยอนยังได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วยในเพลง Milky Wayและในปีนี้ซอฮยอนยังได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่อง Holy Night Demon Hunters และซีรีส์ออริจินอลของ Netflix เรื่อง Song of the Bandits และเธอยังได้แสดงรับเชิญในซีรีส์เรื่อง Curtain Call ที่กำลังจะออนแอร์ในปีนี้อีกด้วยผลงานอื่นๆของน้องซอฮยอนยังได้บริจาคผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงมูลค่ากว่า100 ล้านวอนให้กับ NGO Official Development Association Korea เราสามารถติดตาม Instagram ของซอฮยอนกันได้ตามที่ขึ้นนี้ได้เลยกลับมาที่เรื่องของ Girls' Generation กันต่อพวกเธอได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งในเดือนกันยายน 2021 ผ่านรายการ Variety You Quiz on the Block ซึ่งนับเป็นกิจกรรมวงของพวกเธอครั้งแรกในรอบกว่า 4 ปีโดยวันที่ 9 ธันวาคม 2021 ก็ได้มีการเปิดเผยว่า Unit OGG จะเข้าร่วมในอัลบั้มฤดูหนาว 2021 Winter SM Town SMCU Express และคอนเสิร์ตออนไลน์ในปี 2022 โดยได้ปล่อยเพลง Melody ที่เป็นส่วนหนึ่งของอัลบั้มที่ได้ปล่อยออกมาวันที่ 21 ธันวาคมจนกระทั่งในปี 2022 SM ก็ได้ประกาศว่า Girl Gen จะคัมแบ็กด้วยอัลบั้มชุดใหม่พร้อมกับมีรายการเรียลิตี้ครบ 8 คนในโอกาสฉลองครบรอบ 15 ปีของการเดบิวต์พวกเธอได้คัมแบ็กรวมตัวกันในรอบ 5 ปีผ่านรายการโซชิทำและในรายการวาไรตี้ต่างๆเช่น Knowing Brothers The Game Caterers 2 X Girl Generation และ Amazing Saturday เป็นต้นรวมถึงได้ขึ้นโปรโมทในรายการเพลงอีกด้วยนอกจากนี้ Girl Gen ยังจะขึ้นแสดงที่คอนเสิร์ต SM Town Live 2022 SMCU Express at Human City Suwon ที่ Suwon World Cup Stadium ในวันที่ 20 สิงหาคมและล่าสุดพวกเธอยังได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอและดิจิตอลอัลบั้มในวันที่ 5 สิงหาคมก่อนจะวางจำหน่ายอัลบั้มเต็มอย่างเป็นทางการในวันที่ 8 สิงหาคมโดยอัลบั้มชุดที่ 7 Forever One จะประกอบไปด้วย 10 เพลงซึ่งนำมาโดยเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกันเป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของสมาชิก Girls' Generation ลิซโซโยชิเดะเส้นทางกว่า 15 ปีของพวกเธอทั้ง 9 คนผลงานเพลงที่ Girl Gen ฝากเอาไว้คือตำนานในวงการ K-POP อย่างแท้จริงพวกเธอได้ปล่อยซิงเกิลและอัลบั้มทั้งในและต่างประเทศรวมกว่า 40 ชุดทุกเพลงและทุกท่าเต้นที่ปล่อยออกมาล้วนแต่เป็นเพลงฮิตติดหูโดยพวกเธอยังเป็นศิลปินวงแรกที่ได้รับรางวัล Golden Disc Award 3 สมัยซ้อนรางวัลแดซังจากงาน Seoul Music Award 2 ปีซ้อนได้รับรางวัลกว่า 100 รางวัลทั้งในและนอกประเทศเป็นไอดอล K-POP วงแรกที่ชนะรายการเพลง 100 ครั้งเกิร์ลเจนเป็นตำนานผู้มีชีวิตอยู่เจ้าของสถิติไร้เทียมทานและไม่ใช่แค่ร้องเพลงแต่ยังเป็นเล่นหนังเล่นละครและละครเวทีอีกด้วยเกิร์ลเจนได้กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแห่งชาติเป็นแบบอย่างให้กับไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปรุ่นต่อๆมาซึ่งเป็นการพิสูจน์แล้วว่าพวกเธอคือหญิงสาวแห่งยุคสมัยมีแฟนคลับที่เหนียวแน่นมั่นคงมาจนถึงปัจจุบันสุดท้ายนี้ขอแสดงความยินดีกับ Girls' Generation ที่เดบิวต์ครบรอบ 15 ปีด้วยนะครับเรื่องราวทั้งหมดที่โอติ่งเล่ามาเป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งเท่านั้นหากมีพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนรวมถึงฝากช่องทางการติดตามของเราทุกช่องทางด้วยนะครับอันยอง